เอาไลฟ์สายเกมมิ่งคลิกเงียบเพื่อสุขภาพที่ป้าข้างบ้านยังต้องหยิบมาใช้ทุกวันไลฟ์สายคลิกเงียบของโกโจที่จะมาพร้อมกับเสียงคลิกแบบเงียบสามารถเลือกการเชื่อมต่อกันได้แบบตามใจไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือดองเกิล 2.4 ชอบตรงที่ตัวของเขาจะไม่ทำให้นิ้วโป้งของเราจะได้ไม่ต้องมาเสียดสีกับโต๊ะอีกสามารถปรับค่า DPI สูงสุดได้ถึง 4,000 เลยแล้วก็ยังจะมาพร้อมกับปุ่ม forward แล้วก็ back ที่ปุ่มของเขาก็จะนุ่มๆสามารถปรับค่า DPI สูงสุดได้ถึง 4,000 เลยแล้วยังจะมาพร้อมกับปุ่ม forward แล้วก็ back ที่สำคัญเลยตัวของน้องเขาน้ำหนักก็จะเบาสามารถจับได้แบบถนัดไม้ถนัดมือดีไซน์ก็สวยเลยมีไฟ RGB บนโลโก้มาให้อีกและยังมีสายชาร์จมาให้พร้อมในกล่องเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีเมาส์เกมมิ่งไร้สายคลิกเงียบเพื่อสุขภาพที่จริงใจแบบสามารถเข้าไปกดดูที่พิกัดกันได้เลย